ดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสิบกว่ามือครับซื้อตัวใหม่ที่นัดไว้เราคงไม่ได้ไปซื้อผมไม่ได้ไม่เดินจุดเองกับเธอขออร่อยที่นัดไว้เราคงไม่ได้ไปกินต้องอดกินไม่คิดว่าจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่เราต้องทำใจไว้รักร้ายภาพตายฉันเลยผมทำได้เท่านี้ในวันที่ไม่ได้เจออยากบอกเธอดูแลตัวเองด้วยอยู่ทางนั้นแม้เราต้องตัดตัวก็เพราะที่เราพอใจกอดเอาไว้เป็นเรื่องใดระยะเราห่างกันส่วนครั้งนี้ก็จะสวดมนต์นั้นบำเพ็ญจิตและอธิษฐานเพื่อขอพรที่เรื่องร้ายๆเหล่านั้นเร็ววันจงหายไปเดี๋ยวก็หายแล้วนะครับโรคนี้โควิด -19 นะครับนั่งเรื่องใหม่ที่ตั้งไว้เราคงไม่ได้ไปดูคงไม่ได้ไปยืนที่คู่กับเธอของอร่อยที่นั่งไว้เราคงไม่ได้ไปกินต้องอดปิดไม่คิดว่าจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่เราต้องทำใจไว้รักร้ายผ้ากายฉันและเธอคงทำได้เท่านี้ในวันที่ไม่ได้เจออยากบอกเธอดูแลตัวเองด้วยอยู่ทางนั้นแม้เราต้องกักตัวก็ขอให้เราพอใจกอดเอาไว้กันเรื่องร้ายๆยามเราห่างกันส่วนทางนี้ก็จะสวดมนต์นั่งบำเพ็ญจิตและอธิษฐานเพื่อขอพรในเรื่องร้ายๆเหล่านั้นเร็ววันจงหายไปใกล้แล้วนะครับใกล้ปี 64 เข้ามาแล้วสิ่งร้ายในปี 63 ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายนะครับโรคร้ายเริ่มต้นเป็นใหม่ปี 64 นะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขในปีหน้าด้วยนะครับแม้เราต้องการตัวก็ขอให้เราพอใจกอดเอาไว้เป็นเรื่องร้ายๆยามเราห่างกันส่วนครั้งนี้ก็จะสวดมนต์นั่งบำเพ็ญจิตและอธิษฐานเพื่อขอพรในเรื่องร้ายๆเรานั้นแม้เราต้องกักตัวก็ขอให้เราพอใจกอดเอาไว้เป็นเรื่องร้ายๆยามเราห่างกันส่วนทางนี้ก็จะสวดมนต์นั่งบำเพ็ญจิตและอธิษฐานเพื่อขอพรในเรื่องร้ายๆเหล่านั้นเร็ววันจงหายไปแม้วันนี้เราต้องกักตัวก็ขอให้เรากอดใจกันไว้กอดใจไว้ในยามห่างกันขอบคุณครับสุดยอดครับและนี่คือพระเอก5 ยอของเราที่เต็มๆว่ายอดยุทธเยี่ยมยิ่งยศหรือเปล่าผมเดาเอานะครับ